ยินดีต้อนรับห้องสมุดของโรงเรียนจ่านกร้องยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุดออนไลน์ e-library คุณรู้เรื่องวิธีการใช้ห้องสมุดออนไลน์ e-library การยืมคืนจองแล้วหรือยังถ้ายังเราลองไปฟังพร้อมๆกันค่ะขั้นตอนการยืมคืนจองเข้าไปที่หน้าหลักคุณจะเห็นหนังสือหลากหลายจากสำนักพิมพ์ชั้นนำวารสาร นิตยสาร และหนังสือพิมพ์ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะอ่านอะไรดีสามารถเข้าไปที่หมวดหมู่หนังสือที่คุณสนใจมีหนังสือหลายๆเรื่องที่น่าสนใจและน่าอ่านเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะเช่นนวนิยายหนังสือสำหรับเด็กคู่มือเตรียมสอบวรรณกรรมเยาวชนแต่ถ้าคุณสนใจที่จะอ่านเรื่องฝึกคิดฟิตสมองโดยแอปนี้จะมีเรื่องย่อเพื่อสรุปใจความสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบค่ะเมื่อเราตัดสินใจที่จะอ่านเรื่องนี้สามารถกดคำว่ายืมระบบจะระบุไว้ว่ากำหนดคืนตามด้วยวันที่และเวลาเมื่อเราอ่านระบุชัดเจนแล้วสามารถกดยืมได้เลยค่ะตัวอย่างนะคะการเข้าไปอ่านหนังสือที่เรายืมไว้ให้เข้าไปที่ชั้นหนังสือให้กดไปที่เรื่องที่เรายืมและรอการดาวน์โหลดและนี่จะเป็นเนื้อเรื่องทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้จะมีทั้งคำนำสารบัญสำนักพิมพ์และเนื้อเรื่องการคืนสื่อให้ไปที่มุมล่างขวามือจะมีขีด3ขีดเข้าไปที่เมนูและเข้าไปที่ประวัติการยืมถ้าคุณจะทำการคืนสื่อสามารถกดคืนสื่อได้เลยค่ะวิธีการจองเมื่อเราสนใจเรื่องนี้แล้วระบบจะขึ้นว่าให้จองคิวเมื่อจองเสร็จจะเรียบร้อยแล้วเข้าไปที่เมนูและเข้าไปที่คำว่าข้อมูลการจองเท่านี้การจองเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเมื่อถึงคิวหนังสือที่จองไว้ระบบจะแจ้งเตือนและสามารถเข้าไปยืมหนังสือได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมอย่าลืมมาลองอ่านหนังสือเล่มนี้กันดูนะจากงานห้องสมุดกลุ่มบริหารวิชาการ